Nirvisesha Shunyavadi Paschatya Desatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhaihevacha Patitanam Pavanhebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So today we're going to begin the invocation mantra. Would you like me to share the screen? Then everyone can chant the mantra. Yes, Guru Maharaj. Oh, okay. Yeah, Okay, Guru Maharaj. I don't see any anywhere to open. Oh, okay. Now I know. Wait. Yeah. Okay, can you see the book? Yes, Guru Maharaj. Okay, so the invocation mantra, this is a very famous mantra. Everyone should learn it. It's often recited and known by religious people everywhere. อันนี้เนี่ยเป็นบทมนต์นะคะเป็นคำอธิษฐานที่ดังมากแล้วก็เป็นที่รู้จักของผู้คนมากมายนะคะผู้ที่มีความสนใจในฟังธรรมะเนี่ยเขาจะรู้กันเกี่ยวกับบทมนต์ Okay. Om Purnam Mada Purnam Idam Purnat Purnam Udachyate Purnasya Purnam Adhaya Purnameva Vashishyate. Okay, we'll say it again. Om Purnam Mada Purnam Idam Purnat Purnam Udachyate Purnasya Purnam Adaya Purnameva Vashishyate. Once more. Om Purnam Mada Purnam Idam Purnat Purnam Udachyate Purnasya Purnam Adaya Purnam Eva Vashishyate. Archana, recite. Om Purnam Ada Purnam Idam Purna Purnam Udashyate Purnasya Purnam Adaya Purnam Eva Vashishyate. Yes, very good. Okay, so translation. The personality of Godhead is perfect and complete, and because he is completely perfect, all emanations from him, such as this phenomenal world, are perfectly equipped as complete wholes. Whatever is produced of the complete whole is also complete in itself. Because he is the complete whole, even though so many complete units emanate from him, he remains the complete balance. คำแปลบุคลิกภาพแห่งพระเจ้าทรงสมบูรณ์และบริบูรณ์เนื่องจากพระองค์ทรงสมบูรณ์และบริบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมาจากพระองค์ดังเช่นโลกที่ปรากฏอยู่นี้มีส่วนประกอบเหมือนกับส่วนที่สมบูรณ์สิ่งใดที่ส่วนที่สมบูรณ์ผลิตออกมาจะมีความสมบูรณ์อยู่ในตัวเองเช่นเดียวกันเนื่องจากทรงเป็นส่วนที่สมบูรณ์แม้จะมีหน่วยสมบูรณ์ต่างๆมากมายออกมาจากพระองค์พระองค์ยังทรงคงความดุลภาพอย่างบริบูรณ์ So this invocation mantra is not actually part of the Sri Isopanisad. It's not actually from the Sri Isopanisad, but it's given as an invocation to the Sri Isopanisad. คำอธิษฐานตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสรีอิโชปนิชัดนี้แต่ว่า
อันนี้เนี่ยจะเป็นบทมนต์ที่เขาเอามาไว้ในส่วนของข้างหน้าก่อนที่จะเริ่มบทมนต์ที่หนึ่งจะได้เรียนอันนี้ก่อนได้ศึกษาตรงนี้ก่อน Alright, Prabhupada's purport. The complete whole, or the supreme absolute truth, is the complete personality of Godhead. Realization of impersonal Brahman, or of Paramatma, the Supersoul, is incomplete realization of the absolute complete. The supreme personality of Godhead is Satchit Ananda, Vigraha. Realization of impersonal Brahman is realization of his Sat feature, or his aspect of eternity, and Paramatma realization is realization of his Sat and Chit features, his aspects of eternity and knowledge. But realization of the personality of Godhead is realization of all the transcendental features, Sat, Chit, and Ananda, bliss. When one realizes the Supreme Person, he realizes these aspects of the Absolute Truth. In their completeness, Vigraha means form. Vigraha means form, thus the complete whole is not formless. If he were formless, or if he were less than his creation in any other way, he would not be complete. The complete whole must contain everything, both within and beyond our existence, our experience. Otherwise, he cannot be complete. คำอธิบายส่วนที่สมบูรณ์หรือสัจธรรมสูงสุดคือบุคลิกภาพแห่งพระเจ้าผู้สมบูรณ์การรู้แจ้งประมาณที่ไร้รูปลักษณ์หรือรู้แจ้งปรมาตมาองค์อภิวิญญาณไม่ใช่เป็นการรู้แจ้งที่สมบูรณ์แห่งสัจธรรมที่บริบูรณ์บุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าทรงเป็นสัจจิตอานันดาวิกรหะและการรู้แจ้งประมาณที่ไร้รูปลักษณ์เป็นการรู้แจ้งลักษณะสัตว์หรือลักษณะความเป็นอมตะของพระองค์การรู้แจ้งปรมาตมาหรือองค์อภิวิญญาณเป็นการรู้แจ้งลักษณะสัตว์และจิตลักษณะแห่งความเป็นอมตะและความรู้ของพระองค์อย่างไรก็ดีการรู้แจ้งบุคลิกภาพแห่งพระเจ้าเป็นการรู้แจ้งลักษณะทิพย์ทั้งหมดสัจจิตและอนันตะความปลื้มปิติสุขทิพย์เมื่อรู้แจ้งบุคลิกภาพสูงสุดเรารู้แจ้งลักษณะเหล่านี้ในรูปลักษณ์วิกรหะที่สมบูรณ์ไร้รูปลักษณ์ถ้าหากว่าพระองค์ทรงไร้รูปลักษณ์หรือหากว่าพระองค์ทรงด้อยกว่าการสร้างของพระองค์ไม่ว่าในลักษณะใดพระองค์ก็ทรงไม่มีความสมบูรณ์ส่วนที่สมบูรณ์ต้องมีอยู่ทุกสิ่งต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างทั้งภายในทั้งภายในประสบการณ์และภายนอกประสบการณ์ของเรามิฉะนั้นพระองค์ทรงไม่สามารถมีความสมบูรณ์ All right, we want to consider this first paragraph very carefully to understand everything. Srila Prabhupada introduces to us the concept of the absolute truth. ย่อหน้าแรกเนี่ยมีความสำคัญมากเพราะศิลปะพระพานทรงจะอธิบายให้เราเข้าใจถึงคำว่าสัจธรรมสูงสุด Srila Prabhupada explains in the introduction to the Srimad Bhagavatam that the concept of the absolute truth is superior to the concept of God. ในตอนเริ่มต้นของ Srimad Bhagavatam ที่เสี่ยพระพานจะอธิบายก็คือบอกว่าสัจธรรมสูงสุดเนี่ยมันเหนือกว่าการที่จะไม่มีรูปลักษณ์ Yeah, the concept of God, when we speak about God, there can be many gods. Which God do you mean? The God of wind, the God of air, the God of fire, the God of the sun, the moon? There are so many gods. เพราะฉะ
สัจธรรมสูงสุดเนี่ยคือมันมากกว่าการที่มันมากกว่าพระเจ้าหรือว่าเหนือกว่าพระเจ้าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราพูดถึงคำว่าพระเจ้าเนี่ยเราอาจจะพูดได้พระเจ้าในหลายรูปแบบอย่างเช่นพระเจ้าของพระเจ้าของดวงอาทิตย์พระเจ้าของแสงพระเจ้าของน้ำหรือพระเจ้าของต่างๆ So Srila Prabhupada explains that the absolute truth is actually the complete personality of Godhead. ในศิลปะบาลทรงอธิบายบอกว่าสัจธรรมสูงสุดคือบุคลิกภาพแห่งพระเจ้าผู้ที่สมบูรณ์ And the absolute truth is also called the complete whole. แล้วก็พระองค์เนี่ยบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าเนี่ยทรงมีความสมบูรณ์และบริบูรณ์ในตัวของเรา And in the verse which we chanted, the absolute truth or the complete whole is described by the word Om. แล้วก็ในบทมนต์ที่เราอ่านกันเนี่ยได้อธิบายเกี่ยวกับพระองค์ไว้ว่าเหมือนกับคำว่าโอมหรือว่าส่วนที่สมบูรณ์ Yeah, Om is the one syllable mantra. โอมเนี่ยมันเป็นคำพยางค์เดียว Om is the sound vibration which represents Lord Krishna. คำว่าโอมเนี่ยเป็นคลื่นเสียงที่เป็นตัวแทนคริชนา In the 10th chapter of the Bhagavad Gita, Lord Krishna says, Pranava sarva vedeshu, shabdake purusham rishu. Krishna says, I am the syllable Om in the Vedic mantras. ในพระคัมภีร์ต่างๆคริชนาทรงบอกไว้ว่าข้าเนี่ยเป็นในบทมนต์พระเวทเนี่ยข้าคือโอม So usually when we chant Vedic mantras, we begin Om, just like we say, when we offer prayers to Prabhupada, we say Nama Om Vishnu Padaya. So Vedic mantras will begin with Om Vrindaye Tulsi Devaya, Om Shri Guru, like that. We generally like to begin with Om. บทมนต์พระเวทเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีการเริ่มต้นด้วยคำว่าโอมด้วยกันทั้งนั้นนะมาโอมวิชนุปดายหรือว่าโอมบรินดายตัวสิเดหรือว่าโอมอะไรต่างๆ But we can also finish with Om, just like it's described in the Bhagavad Gita. I think in chapter 17 it mentions about Om Tat Sat, that by chanting these 3 words then everything is complete. เหมือนกับในที่พระวัตกิตาบทที่17ได้แนะนำไว้3คำเพื่อให้กิจกรรมของเราเนี่ยสมบูรณ์หรือว่าบริบูรณ์โดยการกล่าวคำว่าโอมทัสสะ So this verse, the Vedic mantra here said Om Purnamada Purnamidam. Om meaning the complete whole or the absolute truth. And the absolute truth is described as being Purnam, which means complete. แล้วก็ตรงนี้เนี่ยในสโลคำว่าโอมขึ้นต้นด้วยคำแรกซึ่งคำว่าโอมหมายถึงส่วนที่สมบูรณ์แล้วก็ปูรนัมหมายถึงส่วนที่สมบูรณ์บริบูรณ์ And not only is the absolute truth complete, but it's also perfect. แต่ว่าทรงไม่ใช่เป็นส่วนที่สมบูรณ์อย่างเดียวแต่ว่าทรงเป็นส่วนที่บริบูรณ์ด้วย We may be complete, but we may be complete in the sense that we have all our bodily limbs and we have everything, but we may not be perfect. อย่างเช่นเราเนี่ยก็อาจจะสมบูรณ์แต่ว่าเราเนี่ยอาจจะสมบูรณ์ในเรื่องของร่างกายหรืออะไรนี้แต่ว่าเราเนี่ยอาจจะยังไม่บริบูรณ์ But Krishna is complete and he's perfect, and he comes in the form of the absolute truth. แต่คริชนาเนี่ยทรงสมบูรณ์แล้วก็บริบูรณ์แล้วพอพระองค์เนี่ยทรงมาในพอพระองค์ทรงเป็น Now when we speak about the absolute truth, we should understand there's 3 different ways in which we can describe the absolute truth. We can describe the absolute truth as Brahman, or as Paramatma, or as Bhagavan. และเมื่อเรากล่าวถึง
สัจธรรมสูงสุดแล้วเนี่ยหรือบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าแล้วเนี่ยเราจะมีการรู้แจ้งสัจธรรมอยู่ด้วยกัน3ประเภท3รูปแบบก็คือแบบบรามานปรมาตมาแล้วก็บากวะ So Brahman, the impersonal Brahman is the energy of the Lord, and everything is Brahman. Just like we are spirit souls, we're all spirit souls. Our spirit soul is a spark of Brahman. การรู้แจ้งอันแรกก็คือการรู้แจ้งแห่งบรหมานนั่นเองบรหมานก็หมายถึงแสงที่ไร้รูปลักษณ์ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นบรหมานนั่นเอง I am Brahman, and you are Brahman, and all the others are also Brahman. แล้วก็ไม่ว่าเราเนี่ยเป็นบรหมานแล้วก็เธอก็เป็นบรหมานแล้วก็ทุกอย่างก็เป็นบรหมาน But at the same time, we should understand we're different. We're not all the same. There's difference. It's like I am myself, and you are yourself. We're not all the same. We're different. We're one. We have something in common that we're all Brahman, but at the same time, we're individuals. แต่วันนี้เนี่ยโอเคเราจะบอกว่าทุกคนเนี่ยเหมือนกันแล้วก็เป็นอย่างเดียวกันมันไม่ได้เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความคิดหรือความต้องการแต่ละอย่างที่มันแตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นทุกคนเราเนี่ยมีความต่างกันอยู่ I'm a person and you're a person and we're individuals and that's eternally. It doesn't just depend on this body. When we change the body, we're still individuals. เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมีความเป็นปัจเจกบุคคลซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยแตกต่างกันซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็เป็นตัวเราเองคนอื่นก็เป็นตัวของเขาเพราะฉะนั้นมันจะมาเป็นหนึ่งเดียวกันแบบนั้นนะมันไม่ได้ไม่ว่าตอนนี้หรือว่าหลังจากที่เราตายไปแล้วก็ตาย So we change the body. You may have a man's body or a woman's body, but that's not eternal. But you as a spirit soul are eternal. แต่ว่าร่างกายนี้ที่เรามีอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์บริบูรณ์อะไรเพราะว่ามันไม่เป็นอมตะมันจะเดี๋ยวมันก็แก่ลงเดี๋ยวมันก็ตายไปแต่ว่าตัวที่เป็นตัวเราที่แท้จริงเนี่ยที่เป็นดวงวิญญาณอันนี้เนี่ยเป็นอมตะ So Brahman describes the spiritual energy of Krishna. อาจารย์บรหมานเนี่ยแปลไว้ว่าเป็นพลังงานทิพย์ของคริชนา And then there's another phase of the absolute truth called Paramatma, or the super soul, which refers to the super soul, which is the form of the Lord, who appears in the heart of every living entity. แล้วก็จะมีการรู้แจ้งสัจธรรมในรูปแบบของปรมาตมา นั่นก็คือองค์อภิวิญญาณที่ทรงประทับอยู่ในทุกๆสิ่งมีชีวิต The Paramatma is the witness to all of our activities, and he accompanies us birth after birth in the material world. แล้วก็ปรมาตมาเนี่ยทรงเป็นเหมือนกับพยานกับทุกการกระทำของเราแล้วก็ทรงเป็นเพื่อนที่จะไปกับเราในทุกๆชาติ We know from the Bhagavad Gita how the Paramatma gives us knowledge and remembrance and forgetfulness. เรารู้จากพระคัมภีร์ว่าปรมาตมาจะช่วยนำทางเราอย่างไงโดยการให้ความจำกับเราให้ความรู้กับเราแล้วก็ให้ความลืมกับเรา So the Paramatma is also the overseer and the permitter of activities. หรือว่าเป็นเหมือนกับสักขีพยานให้กับเราด้วยที่คอยดูทุกๆเรื่องราวทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรา And so he's accompanying us as we move from one body to another in the material world, and he reminds us of our desires from the previous life. และท่านก็ช่วยเราและท่านก็อยู่กับเราในทุกขั้นตอนไม่ว่าจากร่างนี้เราเปลี่ยนไปในร่างหนึ่งหรืออะไรเราบางครั้งก็จะช่วยให้เราจำเรื่องราวในอดีตได้ So the Paramatma is also an expansion of the original Supreme Personality of Godhead,
who's another feature of the absolute truth. ปรมัตถ์มาเนี่ยก็เป็นส่วนภาคที่แบ่งแยกมาจากบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้านั่นเอง So we should understand there's only one Paramatma, but he appears in the hearts of everyone. เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าปรมัตถ์มาเนี่ยทรงมีแค่องค์เดียวแต่ว่าพระองค์เนี่ยทรงกระจายไปแล้วก็ทรงปรากฏในทุกสิ่งมีชีวิต Just like there's one sun in the sky, but that one sun in the sky can be reflected on many different places. ให้ตัวอย่างไว้เหมือนกับพระอาทิตย์เนี่ยมีแค่ดวงเดียวแต่ว่าแสงพระอาทิตย์เนี่ยก็จะกระจายพระอาทิตย์จะกระจายให้แสงสว่างเนี่ยไปทุกที่ If we ask how many super souls are there here today listening? One. There's only one super soul, but he's expanded in many places, in the hearts of every living entity. แต่ถ้าเกิดวันนี้เราถามว่าไหนมีองค์องค์อภิวิญญาณกี่คนฟังเราอยู่วันนี้ก็คำตอบก็คือมีแค่องค์เดียวที่ทรงแผ่กระจายไปอยู่กับทุกๆสิ่งมีชีวิต And then there's the topmost feature of the absolute truth is called Bhagavan, means the Lord who possesses all opulences. แล้วก็ส่วนที่สมบูรณ์หรือสัจธรรมที่สูงสุดส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือบักวานนั่นเองการรู้แจ้งในระดับบักวานซึ่งหมายถึงการรู้แจ้งเกี่ยวกับบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าเป็นการรู้แจ้งสูงสุด So there are 6 opulences of Bhagavan, and it's described that if someone has all of these things, 6 opulences, more than others, then he is Bhagavan. แล้วก็บอกว่าบักวานเนี่ยจะเปรียบไปด้วย6คุณสมบัติถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีความมั่งคั่ง6ประการนี้เนี่ยแปลว่าบุคคลผู้นั้นเราสามารถถือว่าเขาเป็นบักวานได้ So the 6 opulences are, first of all, wealth and beauty. These 2 things are very important to people, to be wealthy and to be beautiful. ความมั่งคั่ง6ประการของพระองค์ก็ประกอบไปด้วยสิ่งแรกเนี่ยก็คือพระองค์ทรงมีทรัพย์สมบัติมากมายทรงมีความมั่งคั่งมากมายและอย่างที่สองเนี่ยก็คือความสง่างาม Then there is also fame, and then there's also strength. และพระองค์ทรงมีชื่อเสียงแล้วก็มีพละกำลังมากมีความแข็งแกร่งAnd then the final opulences, 2 more, there is knowledge and renunciation. แล้วพระองค์ทรงมีความรู้มีปัญญาแล้วก็มีความเสียสละ So Lord Krishna enjoys these 6 things much greater than anybody can ever have in this material world. เพราะฉะนั้นพระองค์เนี่ยทรงมี6อย่างนี้เนี่ยมากที่สุดมากกว่าใครๆที่จะมีในโลกวัตถุ You may be good looking, but your good looking is not like Krishna's good looking because you grow old, and with old age you will lose your beauty. But Lord Krishna didn't lose his beauty. Even though Krishna remained in the world a long time, he didn't grow old, and he was always good looking. อย่างเช่นในตอนนี้เนี่ยเราอาจจะมีรูปร่างหน้าตาที่ดีเราอาจจะดูเป็นคนที่ดูดีแต่ว่าความดูดีของเราหรือว่ารูปร่างหน้าตาที่ดีของเราเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดเมื่อเราแก่ตัวลงเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็จะลดเลือนไป So Prabhupada explains some people they only understand the absolute truth as Brahman. So that means they only know the eternal aspect of Krishna. แล้วเจ้าพระพันธ์บอกว่าบางคนเนี่ยรู้เกี่ยวกับสัจธรรมแค่ในส่วนของบรหมานเพราะฉะนั้นเขาจะไม่รู้ว่ามันมีอะไรที่เหนือไปกว่านั้นอีก Just like if you know you're not the body, you know you're a soul,
then you know that you are eternal. ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราเนี่ยเป็นดวงวิญญาณไม่ใช่ร่างกายนี้เราก็จะรู้ว่าเราเนี่ยเป็นอมตะ We can say, I'm not the body, I'm a soul, I'm eternal. เราจะบอกว่าก็จะรู้ว่าฉันเนี่ยไม่ใช่ร่างกายฉันเนี่ยเป็นดวงวิญญาณฉันเป็นอมตะ The body dies, but I don't die, I'm a soul. แล้วก็ร่างกายเนี่ยตายแต่ว่าฉันเนี่ยไม่ตายเพราะฉันเป็นดวงวิญญาณ The soul never dies because the soul is Brahman, it's spiritual, it's Brahman. ดวงวิญญาณเนี่ยไม่ตายเพราะดวงวิญญาณเนี่ยเป็นประมาณเป็นทิพย์ So that is the first realization. อันนั้นเป็นการรู้แจ้งอันดับแรก Then somebody else may understand not just that I'm not the body, I'm a soul, but they understand that there's also a supreme soul. There's a part of God who is in our heart, who is with us. There's not just one soul, but there are two souls. There's the individual soul, the living entity, and there's the super soul. The Lord Himself is expanded as the super soul in the heart. แล้วเมื่อเรารู้แล้วว่าตัวเราเนี่ยเป็นดวงวิญญาณแต่ไม่ใช่ร่างกายนี้หลังจากที่รู้เช่นนั้นแล้วเนี่ยความรู้ที่เหนือไปกว่านั้นระดับนั้นอีกก็คือการรู้ว่านอกจากดวงวิญญาณแล้วเนี่ยเรายังมีองค์อภิวิญญาณที่อยู่เคียงข้างเราหรือที่อยู่กับเราอยู่ตลอดในรูปของปรมัตถ์ So there are two souls, just like two birds in a tree. จะเหมือนมีดวงวิญญาณสองดวงก็ให้ตัวอย่างไว้เหมือนกับมีนกสองตัวในบนต้นไม้ No, you see the birds. You know, it's usually one bird sits with another bird. The two birds are friends, and they sit together in the tree. So the same way, we have two souls. There's our own self, the individual soul, and there's the Paramatma, the form of Krishna, who expands in our heart. เราจะเห็นนกสองตัวที่อยู่บนต้นไม้ได้นกเป็นเพื่อนกันสองตัวอยู่บนต้นไม้เหมือนกันกับดวงวิญญาณของเราแล้วก็องค์อภิวิญญาณที่อยู่ในใจของเรา So you may say, well, how did Krishna get in my heart? แล้วบางทีเราจะบอกว่าอ้าวแล้วคริชนามาอยู่ในใจเราได้ไง You have to understand Krishna is everywhere. So He's also there in the heart. เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าคริชนาเนี่ยทรงอยู่ทุกคนทุกแห่งเพราะฉะนั้นแล้วพระองค์ก็ทรงอยู่ในใจเราด้วย And He can appear in our heart whenever He wants. พระองค์ก็ทรงปรากฏในใจของเราและปรากฏได้ทุกเมื่อไหร่ก็ได้ที่พระองค์ทรงต้องการ And He's there as our friend to help us, to remind us. พระองค์ก็ทรงอยู่เป็นเพื่อนของเราแบบว่าเพื่อเตือนสติเรา And He stays with us when we move from one body to another. He comes with us and reminds us about our desires. พระองค์ก็ทรงไม่ใช่แค่นั้นแต่ว่าทรงช่วยเราทรงเตือนเราตลอด So the yogis, they like to meditate on the Paramatma. And the Gyanis, they like to meditate on the Brahman. แล้วก็พวกโยกีเนี่ยจะชอบทำสมาธิอยู่ที่ปรมาตถ์แล้วก็พวกญาณีเนี่ยจะชอบทำสมาธิอยู่ที่บรหม But neither of them experience real bliss or happiness in their path. แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยจะไม่ได้รับความสุขหรือว่าความปลื้มปิติจากการปฏิบัติเช่นนั้น In order to experience the bliss, to experience the pleasure, you have to take to the path of devotion. You have to become a devotee of Krishna. ถ้าเกิดเราอยากจะได้รสชาติแห่งการปฏิบัติอย่างที่มีความปลื้มปิติสุขเนี่ยจะต้องมาปฏิบัติในการเป็นสาวกของคริชนา Then you can experience Sat, Chit, and Ananda. ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยจะสามารถจะอยู่ในระดับการรู้แจ้งแห่งสัจจิตอานันดา Right? But you have to have devotion
to understand Bhagavan, to know the Lord as Bhagavan, we have to take to the path of bhakti. แต่เราจะต้องในการรู้แจ้งว่าในการรู้แจ้งถึงระดับบักวานได้เนี่ยเราจะต้องนำเอาวิธีแห่งบัคติเนี่ยมาปฏิบัติ Okay. So, one who knows the absolute truth properly, fully, he will know not only the Brahman and Paramatma, but also Bhagavan. ดังบุคคลที่รู้แจ้งถึงองค์พระวานอย่างแท้จริงเนี่ยเขาจะไม่ได้รู้แค่ในส่วนของบรมานปรมาตมาเฉยๆแต่เขาจะรู้ทั้งใน3ส่วนก็คือจะรู้ทั้งในส่วนของบรมานปรมาตมาแล้วก็บากวานด้วย Remember last week I showed the picture about the men massaging the elephant, the blind man, and each man was describing a part of the elephant. จำได้ไหมคะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยศุกร์ที่แล้วเราให้ดูรูปเกี่ยวกับคนตาบอดที่ให้จับช้าง Right? Somebody was massaging the leg. He said, "Oh, it's like a tree." เวลาเราหลับตาแล้วก็จับขาช้างเนี่ยก็จะรู้สึกว่าอ๋อคนนั้นเขาก็บรรยายว่าช้างเนี่ยเป็นต้นไม้ And somebody was massaging the ear. They said, "Oh, it's like a fan." แล้วบางคนก็ไปได้จับหูเนี่ยบางคนก็คิดว่าอ๋ออันนี้มันเป็นใบพัดหรือเปล่า And somebody was at the side of the elephant and they said, "Oh, it's like a wall." ใครที่ได้สัมผัสหน้าท้องของช้างเนี่ยก็รู้สึกว่าอ๋ออันนี้มันเป็นกำแพง So they were only describing a part of the elephant, not the complete elephant. เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเขาบอกอยู่เนี่ยพวกเขาแค่บอกบางส่วนของตัวช้างเฉยๆแต่ว่าไม่ได้บอกถึงช้างทั้งตัว The same way, if we describe the Lord as being Brahman, then that is only part of the Lord. It is not complete. เหมือนกับการอธิบายที่เขาเนี่ยอธิบายถึงถึงบรหมานเนี่ยมันก็เป็นการอธิบายเหมือนกับแค่บางส่วนของพระเจ้าแต่ว่ายังไม่ได้อธิบายทั้งหมด So we have to understand that the absolute truth is also a person and he has a form. เราจะต้องเข้าใจว่าสัจธรรมสูงสุดเนี่ยพระองค์ทรงเป็นบุคลิกภาพและพระองค์ก็ทรงมีรูปลักษณ์ If we say the absolute truth doesn't have any form, then it means we're greater than him because we have a form. If he doesn't have a form, then we would be greater than him. But we're not the absolute truth. ถ้าเกิดว่าเราจะบอกว่าบุคลิกสัจธรรมสูงสุดเนี่ยไม่มีรูปลักษณ์เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าสัจธรรมสูงสุดเนี่ยด้อยกว่าเราเพราะว่าเราเนี่ยยังมีรูปลักษณ์เลยแต่ถ้าสัจธรรมสูงสุดเราจะถือว่าไม่มีรูปลักษณ์เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ด้อยกว่าเรา So he's perfect and he's complete. So he's complete. He has a form. We have a form, but we have a material form, which is a temporary form. It's going to vanish one day. But he has a form which is fully spiritual, which is eternal. แต่ว่าสัจธรรมสูงสุดเนี่ยมีความสมบูรณ์แล้วก็บริบูรณ์อยู่ในตัวซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วว่าพระองค์เนี่ยจะทรงมีรูปลักษณ์อย่างแน่นอนแต่ว่ารูปลักษณ์ของพระองค์เนี่ยต่างจากรูปลักษณ์ของเราเพราะว่ารูปลักษณ์ของพระองค์เนี่ยเป็นอมตะซึ่งรูปลักษณ์ของเราเนี่ยมันเป็นวัตถุแล้วมันไม่ถาวร We have to understand that the complete whole means everything which is in our experience and beyond. เพราะฉะนั้นอธิบายถึงความสมบูรณ์และบริบูรณ์ของสัจธรรมสูงสุดเนี่ยนั้นมันหมายความว่าพระองค์เนี่ยทรงมีความสมบูรณ์และบริบูรณ์นอกเหนือจากประสบการณ์ทั้งภายในและก็ภายนอก There are many things we don't know, but the complete whole, the absolute truth, knows everything. มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่รู้อยู่แต่ว่าพระเจ้าสูงสุดเนี่ยสัจธรรมสูงสุดเนี่ยท่านจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง Okay, we'll read some more from the purport. The complete whole, the personality of Godhead, has immense potencies, all of which are as complete as He is.
Thus, this phenomenal world is also complete in itself. The 24 elements of which this material universe is a temporary manifestation are arranged to produce everything necessary for the maintenance and subsistence of this universe. No other unit in the universe need make an extraneous effort to try to maintain the universe. The universe functions on its own time scale, which is fixed by the energy of the complete whole. And when that schedule is complete, this temporary manifestation will be annihilated by the complete arrangement of the complete whole. ส่วนที่สมบูรณ์บุคลิกภาพแห่งพระเจ้าทรงมีพลังมหาศาลมากมายและทั้งหมดนี้ก็มีความสมบูรณ์เหมือนกับพระองค์ฉะนั้นโลกที่ปรากฏหรือโลกนี้ก็มีความสมบูรณ์อยู่ในตัวเองธาตุทั้ง24ของจักรวาลวัตถุนี้เป็นปรากฏการณ์ชั่วคราวที่ตระเตรียมไว้ให้ผลิตทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นเพื่ออนุรักษ์และบำรุงรักษาจักรวาลนี้ไม่มีส่วนใดในจักรวาลที่จำเป็นต้องพยายามเป็นพิเศษเพื่ออนุรักษ์จักรวาลนี้ไว้จักรวาลทำหน้าที่ไปตามตารางเวลาของตัวเองซึ่งกำหนดไว้โดยพลังงานของส่วนที่สมบูรณ์และเมื่อตารางเวลานั้นมาถึงอย่างสมบูรณ์ปรากฏการณ์อันชั่วคราวนี้จะถูกทำลายโดยการจัดการที่สมบูรณ์ของส่วนที่สมบูรณ์ So the complete whole, the absolute truth, the form of God, is complete, and his energies, his potencies are also complete. จากตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถเข้าใจได้เลยว่าส่วนที่สมบูรณ์คือบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าพระองค์ทรงมีความสมบูรณ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นอะไรที่ปรากฏออกมาจากพระองค์แม้กระทั่งโลกวัตถุนี้เนี่ยมันก็มีความสมบูรณ์ในตัวมันเอง So everything which comes from this complete whole is complete. ให้เราเข้าใจได้เลยว่าทุกอย่างที่มันออกมาจากคนที่สมบูรณ์บุคลิกภาพที่สมบูรณ์เนี่ยมันก็จะมีความสมบูรณ์ในตัวมันเอง Just like this material world is complete. เหมือนกับโลกวัตถุนี้ที่มีความสมบูรณ์ในตัวเอง Everything is provided to maintain everyone on the planet. We get everything. We get all the food we need. We get the water we need. We get the air we need. Everything is provided. ดังนั้นทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยมันมีให้เราอย่างสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นอากาศเป็นน้ำเป็นอาหารทุกอย่างเนี่ยมันมีมาให้เรา We need rain, and so it's arranged. The water is evaporated from the sea into the clouds, and the clouds carry the water onto the land and pour the water on the land. It falls on the mountains, and then it falls down the mountains across the land. มีด้วยความร้อนเนี่ยก็จะทำให้ไอน้ำกอดตัวกันขึ้นไปเป็นหมู่เมฆแล้วก็หมู่เมฆเนี่ยก็จะเป็นฝนกอดตัวกันเยอะๆก็จะกลายเป็นฝนลงมาบนภูเขาตกลงมาบนต้นไม้อะไรเงี้ยทำให้เกิดการเจริญเติบโตของธัญญาหารธัญพืชต่างๆก็ทำให้การเกษตรก็เป็นไปได้อย่างดีทำให้มีผลผลิต And the cows, they need to eat grass. So it's arranged, grass grows, and the cows eat the grass, and they give their milk, and we can drink the milk. ทำให้มีการเจริญเติบโตของหญ้าแล้วก็ให้วัวเนี่ยได้กินหญ้าแล้วก็วัวก็เมื่อได้กินหญ้าอย่างอิ่มน้ำสมบูรณ์เนี่ยก็จะได้ผลิตนมมาให้เราแล้วเราก็จะได้ดื่ม So everything is arranged, just like we can grow food. You can grow the rice every year. You plant the rice and then you harvest the rice, and then after some time then you can plant the rice again and you can grow the rice again. And after each year you can grow the rice again. Every year you can grow rice to feed the people.
เหมือนกันก็ข้าวเหมือนกันหน้าเนี่ยมันก็จะหลังจากมีฝนน้ำฝนตกอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ข้าวเจริญเติบโตต้นข้าวเจริญเติบโตทำให้ชาวนาก็สามารถเกี่ยวข้าวได้แล้วก็ทุกปีเนี่ยแล้วก็จะเกี่ยวข้าวมาขายมาผลิตไปหลังจากนั้นปีถัดไปก็จะเป็นเหมือนเดิม So this is the perfect arrangement which is provided for us by the grace of the Absolute Truth, by the grace of Lord Krishna. อันนี้เนี่ยก็เป็นการตรัสเตรียมอย่างสมบูรณ์โดยคริชนาท่านจัดการให้เราให้ทุกอย่างเป็นไปเป็นแบบ The whole universe is arranged so that there's the heat and light from the sun planet, and we get the heat and light every day. แล้วก็มีแสงแล้วก็มีทั้งแสงแล้วก็ความร้อนเนี่ยมาจากพระอาทิตย์ให้เราโลกของพระอาทิตย์ก็ส่งแสงแล้วก็ความร้อนมาให้เรา And then the wind is also there to dry and purify everything. แล้วก็มีลมที่คอยพัดทำให้ทุกอย่างบริสุทธิ์ขึ้น Trees are there, they grow, give flowers and fruits. ก็มีต้นไม้ที่ทำให้มีผลไม้แล้วก็มีดอกไม้เจริญเติบโตขึ้น So everything is arranged so that we can maintain our life, we can live peacefully and happily. We don't have to take things from another universe or from another planet even. Everything is here on this planet. ทุกอย่างมันมีความสมบูรณ์ในตัวในโลกนี้อยู่แล้วโดยที่ไม่มีความจำเป็นสำหรับเราที่จะต้องไปเอาอะไรจากโลกอื่นมา So then Prabhupada also talks about the time scale, that within the universe there's a time scale which is also controlled by Krishna, by the Absolute Truth. และเจ้าพระบานก็ยังอธิบายในส่วนของตารางเวลาที่มีการวางมาให้แล้วโดยกฤษณา There are phases of time. There's the beginning, the creation, and then it maintains for some time, and then after some time, then it will gradually break down and get old, and then it will be destroyed at the end. ตามตารางการเวลาแล้วเนี่ยตอนเริ่มแรกเนี่ยมันก็จะเริ่มมีการสร้างหลังจากนั้นก็จะมีการดำรงรักษาเพื่อให้มันเป็นไปแล้วก็ในตอนจบเนี่ยก็จะมีการทำลายล้าง Now this is all arranged by the complete whole, by the Absolute Truth. อันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนี้นะได้มีการวางแผนแล้วก็จัดการโดยบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าที่มีความ We take birth in this world, we live here for some time, and then we have to leave this world. We have to give up this body and take another body. เราเนี่ยมาในโลกวัตถุนี้เนี่ยแล้วก็ได้รับเอาร่างกายนี้มาตอนแรกเรายังไม่เกิดแล้วหลังจากนั้นเราก็มีการเกิดขึ้นมาเราคงอยู่สักพักหนึ่งแล้วสุดท้ายเราก็จบไปแล้ว It's the law of nature that you take birth and after some time you will also die. มันเป็นกฎแห่งธรรมชาติมันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเราเกิดมาแล้วก็สักพักหนึ่งเนี่ยหลังจากนั้นเราก็ต้องตาย So different living entities have different lifespans. Some living entities live very short lives, and some living entities live for a very long time. อายุขัยของแต่ละคนหรือแต่ละสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็ต่างกันบางสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีอายุที่สั้นมากเกิดแค่แป๊บเดียวก็ตายแล้วบางสิ่งมีชีวิตก็มีอายุที่ยาว Little insects, they take birth in the night, and in the course of the one night, they go through all the phases of life. They grow and they produce byproducts, and then they dwindle, and in the morning they're dead. มันมีแมลงบางชนิดเนี่ยที่เขาเนี่ยมีชีวิตแค่ชั่วข้ามคืนเกิดมาเนี่ยเขาก็โตตอนนั้นเลยแล้วเขาก็อยู่แป๊บหนึ่งแล้วเขาก็มีการมีผลผลิตออกมาจากเขาหลังจากนั้นเขาก็ตาย
we're living maximum 100 years. แต่สำหรับมนุษย์แล้วเนี่ยมีชีวิตขัยอย่างมากประมาณ100 ปี But on the higher planets, there are demigods and higher living entities. They live for thousands of years. แต่ในโลกที่สูงกว่าอย่างเช่นโลกสวรรค์เนี่ยมีเหล่าเทวดาเนี่ยจะอยู่ประมาณ1,000 ปี But they also, gradually, they have to die. They have to give up their body. แต่พวกเขาก็เช่นกันคือเขาก็ต้องตายเหมือนกันแต่จะตายช้ากว่า We'll read some more. All facilities are given to the small, complete units, namely the living beings, to enable them to realize the complete whole. All forms of incompleteness are experienced due to incomplete knowledge of the complete whole. The human form of life is a complete manifestation of the consciousness of the living being, and it is obtained after evolving through 8,400,000 species of life in the cycle of birth and death. If in this human life of full consciousness the living entity does not realize his completeness in relation to the complete whole, he loses the chance to realize his completeness and is again put into the evolutionary cycle by the law of material nature. สิ่งเอื้ออำนวยทั้งหมดที่ได้ให้ไว้แด่ส่วนที่สมบูรณ์ต่างๆเช่นบรรดาสิ่งมีชีวิตทำให้พวกเราสามารถรู้แจ้งส่วนที่สมบูรณ์รูปแบบแห่งความไม่สมบูรณ์ทั้งหมดที่มีประสบการณ์ก็เนื่องมาจากความรู้ที่ไม่สมบูรณ์แห่งส่วนที่สมบูรณ์ในชีวิตมนุษย์เป็นการปรากฏที่สมบูรณ์แห่งจิตสำนึกของสิ่งมีชีวิตและได้รับร่างมนุษย์นี้มาหลังจากที่วนเวียนอยู่ใน8,400,000 เผ่าพันธุ์ของชีวิตในจักรวาลแห่งการเกิดและการตายถ้าหากสิ่งมีชีวิตไม่รู้แจ้งแห่งความสมบูรณ์ของตนเองภายในส่วนที่สมบูรณ์ในชีวิตมนุษย์นี้ซึ่งได้พรแห่งจิตสำนึกอย่างเต็มเปี่ยมเราจะสูญเสียโอกาสที่จะรู้แจ้งแห่งความสมบูรณ์ของตนเองและจะถูกส่งให้ไปอยู่ในวัฏจักรแห่งวิวัฒนาการด้วยการปรากฏของธรรมชาติวัตถุอีกครั้งหนึ่ง So we should understand that we're given everything we need to maintain our life in this world. เราจะต้องเข้าใจก่อนว่าเราได้รับทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อให้เราเนี่ยสามารถดำรงรักษาชีวิตเราไว้ได้จากโลกBut often people feel like they don't have enough. They feel incomplete. They feel they're lacking things. แต่ว่าผู้คนเนี่ยยังไม่รู้สึกว่าตนเองเนี่ยได้มีพอแล้วไม่รู้สึกถึงไม่มีความพึงพอใจกับสิ่งที่ตนเองมีหรือสิ่งที่ตัวเองได้ Somebody may feel, I don't have enough money. ผู้คนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าบางคนอาจจะคิดว่าฉันเนี่ยมีเงินไม่พอ That's a common feeling of incompleteness. People feel if I had more money, I would be all right. I'm lacking money. ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้คนจะคิดอย่างนี้กันบอกว่าสิ่งที่ฉันขาดเนี่ยก็คือเงินถ้าฉันมีเงินมากกว่านี้ฉันก็คงพอ And someone else may feel incomplete that, I don't have enough knowledge. I didn't get enough education. บางคนเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความรู้ไม่พอฉันเนี่ยไม่ได้รับการศึกษาที่ดีทำให้ฉันเนี่ยไม่มีความรู้ไม่พอ And somebody else may feel incomplete that I'm not very good looking. I should be better looking. Then I will be more complete. และบางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันเนี่ยหน้าตาไม่ดีฉันดูไม่ดีก็เลยรู้สึกขาดแคลนรู้สึกไม่สมบูรณ์ And this way, different people in the material world, they feel incomplete. But actually, this is wrong. This is actually due to their not knowing Krishna. That they don't have proper knowledge of Krishna. แต่นี้เนี่ยมันเป็นการเข้าใจผิด
เพราะสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกขาดหรือรู้สึกไม่พึงพอใจหรือว่าไม่สมบูรณ์เนี่ยสิ่งที่เขาขาดอยู่อย่างเดียวก็คือเขาขาดความรู้เกี่ยวกับคริสต์ Actually, in the human body, we're complete. We have the consciousness, we have the full consciousness. If we're in an animal body, we don't have the same consciousness. But in the human body, we have the highest consciousness. ความจริงร่างมนุษย์นี้เนี่ยที่เราได้มันถือว่าเป็นสิ่งที่สมบูรณ์แล้วเพราะว่าเราเนี่ยมีจิตสำนึกและมีจิตสำนึกในระดับที่สมบูรณ์ที่สามารถได้รับรู้ทุกสิ่งไต่ตรองทุกอย่างได้มันต่างจากจิตสำนึกในร่างสัตว์ We should understand that completeness, feeling complete, doesn't depend on money or good looks or wealth or power or anything. It depends only on consciousness. เราจะเข้าใจก่อนว่าความรู้สึกว่าตนเองสมบูรณ์แล้วก็ความพึงพอใจของตนเองเนี่ยมันไม่ได้มาจากสิ่งที่เป็นอย่างอะไรวัตถุอย่างเช่นความดูดีหรือว่าเงินทองหรือว่าความมั่งคั่งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ช่วยให้เขารู้สึกสมบูรณ์ได้แต่เขาจะได้ความที่คิดว่าที่พึงพอใจในตัวเองได้เมื่อเขาเนี่ยได้รับความรู้ที่แท้จริง So Vedas describe there's 84 lakh different species of life, and only 4 lakh species are human beings. So if we're in the human body, we're very fortunate. ในพระเวทได้บอกไว้แล้วว่าสิ่งในมีทั้งหมด8,400,000เผ่าพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตในจักรวาลวัตถุแล้วก็ร่างมนุษย์นี้เนี่ยมีแค่เพียง 400,000 เผ่าพันธุ์เท่านั้น The other forms of life, like the animal, they can only eat and sleep and mate and defend, but they do not have consciousness to ask why, or why am I here, or where am I from, or who am I. They cannot think like that. ร่างสัตว์เนี่ยเป็นร่างที่เกิดมาเพื่อเหมือนกับรับกรรมก็คือสิ่งที่เขาจะทำได้แค่กินนอนร่วมเพศแล้วก็ป้องกันตัวเขาจะไม่สามารถคิดได้ว่าทำไมเราถึงเกิดมาทำไมเราถึงมีความทุกข์ทำไมเราถึงอยู่ในโลกนี้เขาจะไม่สามารถคิดอะไรแบบนี้ได้ So if in this human life, because we have consciousness, we're meant to try to understand who we are and the purpose of the life, why we're here in this world and what will happen to us when we die, where we go. We're meant to understand these things. แต่ว่าร่างมนุษย์เนี่ยมันเหนือขึ้นมาอีกเพราะว่าอะไรร่างมนุษย์เนี่ยหมายไว้เพื่อให้คนเนี่ยเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมฉันถึงต้องรับกรรมนี้ทำไมฉันถึงมีความทุกข์ทำไมฉันถึงอยู่ในโลกวัตถุนี้หรือว่าสิ่งเหล่านี้ทำไมฉันถึงเกิดมาคำถามเหล่านี้เนี่ยมันเป็นคำถามที่มีปัญญาที่มนุษย์เนี่ยมีระดับจิตสำนึกที่สามารถที่จะคำนึงหรือว่านึกคิดสิ่งเหล่านี้ได้ So if we get in our human life, if we do not use the life for this purpose, then the next life we will suffer. We will be put into the lower species of life again. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเหมือนกับได้โอกาสร่างมนุษย์นี้เพื่อการค้นหาสัจธรรมหรือเพื่อการปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นเนี่ยสิ่งที่เราจะเจอต่อไปก็คือการที่เราจะถูกส่งให้ไปอยู่ในวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดทางวัตถุนี้อีก So we should understand how very fortunate we are to have the human body. We should take full advantage of this life and not waste it. เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจว่ามันเป็นความโชคดีของเรามากที่เราเนี่ยได้มีโอกาสที่จะได้รับร่างมนุษย์นี้มาเพราะฉะนั้นเราควรโชยโอกาสอย่างเต็มที่โดยไม่ใช้มันไปอย่างเปล่าประโยชน์ But if we waste it, then it means we go down again. We go into animal species or even plants or become a bird or a tree, some low form of life. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ฉวยโอกาสตรงนี้มันก็จะส่งผลให้เราต้องไปเกิดในร่างที่ต่ำกว่าต้องไปเวียนว่ายตายเกิดในวัฏจักร
นี้เหมือนเดิม Then we have to wait. We have to come gradually again back to the human form of life. แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะได้รับร่างมนุษย์เนี่ยอีกเมื่อไหร่เราก็ต้องไปรอกว่าเราจะได้มีโอกาสในการได้รับร่างมนุษย์อีก If we don't use the human life in the proper way, then we lose the human life and we're put into the lower forms of life. ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้รับร่างมนุษย์มาแล้วเราไม่ได้ใช้ร่างมนุษย์ไปอย่างเป็นประโยชน์เนี่ยเราก็จะถูกส่งให้ไปเกิดไปได้รับร่างที่มันต่ำกว่าร่างมนุษย์ So if we live like an animal, next life we will become animals. ถ้าเราใช้ชีวิตเหมือนกับสัตว์เนี่ยชาติหน้าเราก็จะได้รับร่างสัตว์ If we live like pigs and dogs, next life we'll become a pig or a dog. ถ้าเราใช้ชีวิตเหมือนสุนัขและสุกรชาติหน้าเราก็จะได้รับร่างสุนัขและสุกรเป็นผลตอบแทน Okay, we will stop here today. วันนี้เราก็จะจบคำอธิบายไว้เพียงแค่นี้ Are there any questions? ใครมีคำถามไหมคะสามารถยกมือถามได้ We're reading this invocation mantra about Purnam, the quality, how Krishna is Purnam. He is perfect and he is complete. วันนี้เนี่ยเราก็ได้ศึกษาในส่วนของคำอธิษฐานไปแล้วก็ในสรุปนี้เนี่ยก็จะพูดถึงความสมบูรณ์และบริบูรณ์ของคริชนาก็จะอธิบายถึงความเป็นปูรณามของคริชนา Yes, Brahma. Question from Shayan. Yes? Hare Krishna, Guru Maharaj, Dandavat Pranam. Please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. อาจารย์พี่มี2ท็อปิกนะคะเรื่องแรกเนี่ยที่เมื่อกี้คุณมหาราชบอกว่าจริงๆแล้วมนุษย์มีความสมบูรณ์นะคะแต่ว่ามันขัดกับว่าที่เราเคยดูว่าใน condition zone เนี่ยเราไม่มีความสมบูรณ์ในหลายๆเรื่องที่เราเรียนไปข้างต้นนะคะแล้วก็ในฐานะที่พี่คิดว่าแบบเหมือนแบบในโลกนี้ทุกคนไม่มีความเพอร์เฟกต์แต่ว่ามีคริชนาเท่านั้นที่เพอร์เฟกต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากให้ครูมหาราชอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะแล้วส่วนที่2คืออะไรคะเดี๋ยวให้ครูมหาราชอธิบายเรื่องนี้ก่อนก็ได้ได้โอเคค่ะSo but basically she have like 2 questions. One question is when you explain about when you say the human life is also kind of like complete, but previously we study about the defect of the human of the living entity. So in this way, how can we understand that we are? Yeah, you understand. We are complete. We are perfect, or we're not complete. Yeah, incomplete. We're incomplete, right? Human life is incomplete. And she was saying that previously we spoke about imperfect senses. Yes. Subject to illusion, make mistakes. Yes. So how can we understand that we can become complete? Yes. Well, when we used complete, we spoke about complete, meaning that everything is provided for you. Just like you have clothes to wear to cover your body, and you have water to drink, to refresh yourself and to bathe, and you have materials to build a house or some place to live. So you get we have everything we need. We have everything for our maintenance. So when we talk about being complete, we're talking about
having everything for our maintenance to live in this world. ฉะนั้นความสมบูรณ์ที่เราพูดถึงนะตรงนี้เนี่ยหมายถึงความสมบูรณ์ในชีวิตมนุษย์เนี่ยที่เรามีอยู่อย่างเช่นเรามีเสื้อผ้าเรามีเสื้อผ้าให้สวมใส่เรามีบ้านให้อยู่เรามีอาหารให้กินเรามีอากาศให้หายใจสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อำนวยให้เราเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้ซึ่งเรียกว่าความสมบูรณ์ของชีวิตมนุษย์ที่เรามีแต่ไม่ได้หมายถึงว่าตัวเราเป็นสมบูรณ์หรืออะไรแต่หมายถึงสิ่งแวดล้อมที่เรามีมันสมบูรณ์ So I said we were complete, but I didn't say we were perfect. But Krishna is both complete and perfect. The nature of the absolute truth is both it's complete and it is also perfect. แต่ว่าอันนั้นเนี่ยคือความเป็นลักษณะในความสมบูรณ์ที่เรามีเฉยๆนะแต่ว่าไม่ได้บริบูรณ์แต่กฤษณะเนี่ยเป็นผู้เดียวที่มีความสมบูรณ์แล้วก็บริบูรณ์เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น So we are also complete, but sometimes we don't feel complete. Just like I gave examples, we feel, I'm not rich enough, or I'm not intelligent enough. I should be better educated, or I should be better looking than I am. If I was better looking, I would be complete. We feel like that. We feel we're lacking something. แต่ถึงแม้ว่าแต่แล้วสิ่งที่เราจะรู้สึกอยู่ตลอดก็คือรู้สึกถึงความไม่สมบูรณ์อยู่ตลอดเราจะรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่ได้สวยสมบูรณ์หรือว่าเราไม่ได้มีความรู้มากอย่างเงี้ยเราก็จะคิดว่าถ้าเรามีความรู้มากเราก็คงจะเพอร์เฟกต์หรือเราก็คงจะสมบูรณ์ถ้าเรามีอันนี้เยอะกว่านี้เรามีเงินทองเยอะกว่านี้เราก็คงจะดีอะไรอันนี้เนี่ยคือความรู้สึกแห่งเหมือนกับความไม่มีความพึงพอใจหรือว่ารู้สึกไม่สมบูรณ์ And the man often feels incomplete when he doesn't have a wife. That I don't have a wife. I should have a wife. I should be married. Or the girl feels I need a husband. I should have a husband. And then when they get married, then they feel, well, I have my wife or I have my husband, but we need a child. I don't have a child. If I have a child, then I'll be complete. And so then they may be lucky and they may get a child, but they may get the girl and they think, well, if I had a boy, it would be complete. We only have a girl. I want a boy, And when we get the boy, then, well, I only have one boy, and this boy is not very good. I think I want to try again, have a better boy. And we're always feeling that we're lacking something. เราจะมีอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกในการขาดอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่เสมออย่างเช่นก่อนแต่งงานเนี่ยหรือว่าก่อนที่เราแบบไม่มีใครเป็นโสดเราก็จะรู้สึกว่าถ้าเรามีคู่ชีวิตเนี่ยเราก็คงดีผู้ชายก็จะคิดว่าถ้ามีภรรยาฉันก็คงรู้สึกสมบูรณ์มากกว่านี้ผู้หญิงก็จะคิดเช่นกันถ้ามีสามีหลังจากที่เขาได้แต่งงานกันเขาก็จะยังไม่รู้สึกสมบูรณ์เขาจะรู้สึกว่าถ้ามีลูกเราก็คงจะเติมเต็มความสมบูรณ์หรือเสริมที่เราขาดแคลนไปได้พอมีลูกปรากฏว่ามีลูกสาวก็ยังไม่รู้สึกเติมเต็มคิดว่าขอมีลูกชายน่าจะดีกว่าพอมีลูกชายคนหนึ่งปรากฏว่าไม่ได้ดังใจก็รู้สึกว่าถ้าได้มีอีกคนหนึ่งน่าจะดีกว่าก็จะมีความรู้สึกแห่งความอยากได้เพื่อให้ตัวเองรู้สึกสมบูรณ์อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ And similarly with education, we get education. All right, I went to school. Okay, I graduated from school. But then you want to go to college, and you go to college. Okay, you get a degree, and you study at college, and you may get a degree. But then you think, okay, I want to get a master's degree. And then you get the master's degree. And then after the master's degree, then you want to do a doctorate. You want to get a PhD and become a doctorate. And like that, and you go on. And we're always feeling, I haven't done enough, I need more. อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เหมือนกับการในระบบการศึกษาก็เหมือนกันตอนแรกเราอาจจะเรียนที่โรงเรียนก่อนเราเรียนที่โรงเรียนอย่างเดียวไม่พอเราต้องเข้ามหาลัยต่อพอเราเข้ามหาลัยต่อหลังจากเราได้ใบปริญญาแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกปริญญาตรีอย่างเดียวไม่พอเราต้องศึกษาต่อในปริญญาโทหลังจากได้ใบปริญญาโทเราก็ยังรู้สึกไม่พอเราต้องศึกษาต่อไปเป็นระดับปริญญาเอกก็จะ
ก็จะเป็นในลักษณะนี้ที่รู้สึกว่าจะต้องทำการศึกษาต่อไปเรื่อย So Srila Prabhupada is telling us actually this incompleteness is due to incomplete knowledge of the absolute truth, the complete whole Krishna. ๆศิลปะวันทรงอธิบายตรงนี้ว่าอะไรที่มันทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่มีความพึงพอใจหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่สมบูรณ์แล้วก็ตัวเองเนี่ยขาดแคลนอะไรอยู่ซึ่งความจริงแล้วก็คือขาดแคลนความรู้แห่งสัจธรรมสูงสุดหรือว่าความรู้แห่งคริชนานั่นเอง If we actually understood Krishna, then we would feel complete. ถ้าเราเนี่ยเข้าใจคริชนาอย่างท่องแท้เนี่ยนั่นคือการที่เราเนี่ยจะรู้สึกสมบูรณ์และรู้สึกพึงพอใจในตัวนี้ Yes, understand, Shaya? Shaya, understand this? Yes. Understand. Okay. Tomorrow is my birthday, Guru Maharaj. I just need your mercy to blessing me. Really, tomorrow's a very auspicious day. It's the Ekadasi, and it's the day Krishna spoke the Bhagavad Gita. พรุ่งนี้เป็นวันดีมาก So it's a very auspicious day, yes, very good. We're all going to read the whole Bhagavad Gita for your birthday. Yes, I'm trying to reach more and more, Guru Maharaj. Really? Yeah? Yes. Good. Yeah, did you have another question? No, I just need your blessing. Okay, yes. May Krishna bless you. Have a happy birthday. have a long life in Krishna consciousness. Thank you so much, Guru Maharaj, for your mercy. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay. So no more questions tonight? Yes, good much. Okay. So then we'll finish here tonight. Yes, good much. So thank you very much, Archana, for translation. And we remind everyone, tomorrow is Ekadasi, a day to increase our remembrance of Lord Krishna by hearing and chanting. And if you like, tomorrow night we're going to be chanting the whole Bhagavad Gita. If you'd like to join us to chant the Bhagavad Gita tomorrow night, I'll put the Zoom link. There'll be a special Zoom link, and you can join with us. And many devotees around the world, they're all going to be chanting the Bhagavad Gita. We're going to read all the 18 chapters in Sanskrit. So if you'd like to join the session, it'd be very nice. You're welcome. I'll send you the Zoom link. That's tomorrow night. Begin about 5 o'clock. Oh, 5 o'clock India time, which means like 6:30 your time. Okay. Okay. And it will go on for a few hours, so you can translate. Yes, right. พรุ่งนี้นะคะเป็นวันในกันสีแล้วก็เป็นวันที่คริชนาเนี่ยทรงตรัสพระวกิตาเป็นวันที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นเราก็จะมีโปรแกรมในการอ่านพระวกิตาร่วมกันนะคะทั้ง18 บทจะอ่านในส่วนของภาษาสันสกฤตเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวกุลมาราจะให้ซูมลิงก์ไว้แล้วก็ทุกคนก็สามารถมาร่วมกันจอยได้เวลาประเทศอินเดียเนี่ยประมาณ 5 โมงก็ของเราน่าจะประมาณ 6 โมงครึ่งโดยคร่าวๆYes, we're going to chant all 18 chapters in Sanskrit, 700 verses, 700 slokas in the Bhagavad Gita. เราจะสวดกันทั้งหมด700 สโลกทั้ง18 บททั้งเล่มของหนังสือพระคัมภีร์คิตะ Okay, so that's tomorrow night. So thank you very much. Srila Prabhupada ki, Gaur Bhakta Vrinda ki, Hare Krishna.